ครับสวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับก่อนข้ามอีสานมาแมทครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมจะมาติดตามทรนงเจ้าพายุไทยเสียงการเกษตรครับของพ่อใหญ่ชัยวุฒิเก๋ครับพี่น้องครับครับมื่อนี้เพิ่นมาเกี่ยวเขาผู้ใดมื่อนี้เพิ่นมาเกี่ยวเขาพ่อใหญ่ใหม่ครับเขาเหนียว49ครับพี่น้องครับรถเกี่ยวเขาของพ่อใหญ่บุตรกับเจเอครับพี่น้องครับบ้านแมทนี่แหละครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อครับผู้ใดติดต่อรถเกี่ยวเขาของพ่อใหญ่วุฒิเจเอกมาติดต่อเพิ่นได้ครับพี่น้องครับปันแมทนี่แหละครับตอนนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวเขานี่เขาเจ้า49อยู่ครับของพ่อใหญ่ใหม่ครับปันแมทเท่านี่แหละครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับมื้อนี้อากาศเปิดครับพี่น้องครับอากาศดีครับก็ครึมๆอยู่แต่ว่ากับบ่ปานใดครับพี่น้องครับครับกับเฝ้าเกี่ยวเด้อเพื่อได้สิเกี่ยวก็ได้ครับพี่น้องครับ
กี่ยวแล้วก็ได้เฮ็ดหน้าปีต่อครับเพื่อหน้าปีได้เกี่ยวอีกครับพี่น้องครับฟูก3 เด้งเลยครับพี่น้องครับครับหลังจากคนเกี่ยวเขาของพ่อใหญ่ไม่แล้วเพิ่งกระดิ่งเป็นต่อของพอหวันครับพอหวันครับพี่น้องครับกับแม่กายครับพี่น้องครับเสียสีชมพูบ้านไหนบ่ฮู้ครับพี่น้องครับ เสียสีชมพูผู้บ่าวด้วยครับนั่นแม่ห้างแม่ใหม่ผสนครับผู้สาวบ่เอาบ่มักครับไอเสียสีชมพูยืนอยู่รถครับพี่น้องครับแม่ห้างแม่ใหม่บ่เอาบ่มักครับพี่น้องครับผสนครับ บัวตาย ตายแล้วได้หนูตัวหนึ่ง เอาบัวได้อีกแล้วตัวหนึ่ง ครับพี่น้องครับมองไหนมีรถเกี่ยวเขาอะคนก็สิมีมองหากินน้ำมองหันละครับพี่น้องครับเพราะหนูมากินเข่าหลายครับพี่น้องครับหนูตัวใหญ่หนูน้อยหนูพุกนี่หลายครับวันนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับอากาศครึมๆครับวันนี้ครับพี่น้องครับทั้งหมาทั้งคนไรหนูครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมติดผ้าไปเบื้องเพิ่นเอาเข่าขึ้นรถ6 ล้อครับครับตามผมไปเลยครับพี่น้องครับ